มีเพื่อนๆ FC นะครับหลายท่านถามมาว่าพี่ครับช็อคอัพมันเสียเนี่ยเปลี่ยนหรือซ่อมดีนะฮะจริงๆผมก็จะตอบไปบอกว่าช็อคอัพจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดคุณเป็นช็อคอัพพวกแพงๆอย่างพวกโชคไฟฟ้าโชคถุงลมบอกพวก BM หรือว่าเป็นพวกโชคไฮดรอลิกนั้นบางทีเปลี่ยนมันแพงมากเกินไปคุณสามารถซ่อมได้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็ซ่อมมาให้ดูหลายๆคันแล้วเพียงแต่มันจะไปผสมอยู่ในคลิปปั้นรถต่างๆบางทีเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเสิร์ชหาไม่เจอครับวันนี้ก็เลยเอาเจ้าซีรีส์7ไปซ่อมช็อคอัพให้ดูฮะเรียกว่าเป็นหนูลองยาให้เพื่อนๆจะได้เห็นว่าเฮ้ยการซ่อมช็อคอัพนั้นเป็นอย่างไรราคาเท่าไหร่แล้วก็จะได้ไปอัปเดตด้วยว่าทุกวันนี้นั้น F02 ที่เป็นช็อคอัพหน้าไฟฟ้าหลังไฟฟ้าบวกถุงลมนั้นเดี๋ยวนี้เขาซ่อมราคากันเท่าไหร่แล้วนะฮะคำถามสำคัญของใครหลายๆคนว่าเฮ้ยโชคผมมันเสียไหมยกขึ้นมาดูแล้วน้ำมันมันก็ไม่ได้รั่วไม่ได้ซึมอะไรแต่ทำไมขับมันยั่วๆแปลกๆพี่แก้ยังไงได้บ้างคันนี้ครับเป็นหนึ่งในนั้นผมเองเนี่ยบอกเลยว่าขับทุกวันเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นคนที่จับอาการรถยนต์เนี่ยคุณจะเฉยๆแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่จับอาการรถยนต์ได้แล้วคุณยังเป็นพอที่จะเป็นสายมุดบ้างเนี่ยอาการมันออกว่าเฮ้ยเวลามันมุดแล้วมันไม่เฟิร์มมันไม่ได้ให้ความมั่นใจเหมือนเคยผมก็จัดการให้พี่ Stop Shop แยกลำสาลีนั้นทำการ restore shock up ให้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากช็อคอัพถุงลมแบบซีรีส์7นั้นมันมีอีกหลายรุ่นที่สามารถทำได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Benz E-Class E Coupe เนี่ย207ที่เป็นช็อคไฟฟ้า SLK ช็อคไฟฟ้าก็ทำได้ซึ่งผมเคยทำที่นี่มาตลอดนะครับ207ไฟฟ้าที่เคยปั้นไปให้ดูรวมถึง CL 500ที่เป็นโชคไฮดรอลิกก็พี่อีทก็เป็นคนจัดการดูแลให้ทั้งหมดนะฮะอ่ะเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่อีทดีกว่าครับ Stop Shop ยินดีให้บริการครับจริงๆโชคพวกเนี้ยมาตรฐานโรงงานคือเขาเป็นโชคระบบปิดเราก็ต้องเปิดมันนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนชุดซีนเช็คไอ้พวกโอลิงต่างๆในระบบแกนโชคแล้วก็ทำเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนน้ำมันเป็นเบอร์มาตรฐานของโรงงานและเสร็จแล้วเราก็จะปิดตัวฝาโชคเข้าไปให้เหมือนเดิมแต่เราเปิดมาแล้วตอนปิดเนี่ยมันจะต้องแปลงอะไรให้มันเพื่อเปิดปิดได้ไหมหรือว่าแค่ซีนไปเหมือนเดิมก็ต้องมีการเชื่อมปิดตายไปเลยเหมือนเดิมนะครับเวลาทำอ่ะมันอาจจะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับผมเพราะเราต้องมีการเปิดเพื่อที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์ข้างในแล้วก็ใส่กลับนะครับแต่บางรุ่นถ้ามันมีตัวครอบเนี่ยเราก็จะพยายามซ่อนไว้อยู่ข้างในไม่ให้มันครอบทับใช่รถสมมติ BM ก็จะเป็นอย่างนี้ได้ครับนอกจากบางรุ่นเท่านั้นเองที่มันไม่มีตัวครอบมันอาจจะเห็นรอยบ้างนิดหน่อยรับได้อยู่ในรถมองไม่เห็นหรอกเนาะ ไม่มีผลอะไรครับผมใช่สวยงามนะแล้วก็มีมาร์ควันที่ให้เสร็จครับผมลืมถามรับประกันนานแค่ไหนพี่1 ปีครับผมซึ่งถ้าถามผมนะฮะแบบไม่ได้อวยนะแบบตรงๆชัดๆเลยเนี่ยซ่อมมาเนี่ยเยอะมากที่นี่ผมทำมาเยอะมากๆเลยทุก จะใช้ก็ที่นี่เลยทุกคันที่ผมปั้นเนี่ยแล้วก็ซ่อมช็อคอัพนะครับพวกช็อคแพงๆเนี่ยทำที่พี่ Stop Shop หมดเลยเนี่ยศักยภาพที่ได้มาถ้าเทียบกับป้ายแดงออกห้างสมัยนู้นเลยนะผมให้ 80% จะบอก100เนี่ยก็คือโม้เกินไปให้80เรียกว่ามันต่างกว่าตอนที่เราเอามาขับเข้ามาเนี่ยประมาณเยอะมากเป็นเท่า นอกจากโชคไฟฟ้าแบบนี้อื่นๆเช่น207พวก207ที่เป็นโชคไฟฟ้า SLK โชคไฟฟ้าครับหรือก็รวมถึงอย่างพวกตระกูล BM ก็มีเพียงพวก X3 แล้วก็พวกตระกูลซีรีส์4พวกนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าหมดก็คือถ้าพูดถึงการโอเวอร์ฮอลพวกเนี้ยก็จะคล้ายๆกันหลักการเหมือนกันใช่หลักการเหมือนกันราคาแตกต่างกันไหมพี่ราคาก็ไม่หนีกันครับของผมเนี่ยประมาณ 30,000 กว่าบาทของเพื่อนๆถ้าตามมาทำเนี่ยก็ต้องมาดูสภาพกันดูว่ามันเยอะมันน้อยแค่ไหนแต่กลมๆเป็นไอเดียอยู่ประมาณนี้ยังไม่รวมถุงลมหลังคู่เท่าไหร่พี่คู่นึงก็ 20,000 กว่าบาทครับตอนนี้ที่7ถ้าเกิดคุณยกหมดเลยรีสโตร์หน้าหลังช็อคไฟฟ้าพร้อมถุงลมด้านหลังนี่ก็อยู่ประมาณ 5-6 หมื่นถือว่ารับได้เพราะถ้าเกิดคุณซื้อนะข้างหน้าข้างเดียวเนี่ย 60,000 ไหมใช่คุณจ่าย1 ใน 4คุณได้สภาพที่กลับไปเนี่ยใช้ยาวๆแล้วก็อย่างที่บอกครับ 80% จากรถป้ายแดงทีนี้พูดถึงตัวนี้แล้วถ้า X5 ล่ะ X5 หลังถุงลมราคาถุงลม X5 จริงๆคู่หนึ่งผมว่า10,000 กว่าบาทเลยนะใช่แต่นอกจากต้องแล้วแต่แบรนด์ด้วยถ้าเอาของบิลไซด์เขาอะราคาก็อาจจะตีสัก 20,000 กว่าแต่ว่าอันนั้นเยอรมันแท้แน่นอน OEM มันมีหลายยี่ห้อให้เลือกCL 500ที่เคยทำไปเป็นโชคไฮดรอลิกอย่าง R12 ไม่ใช่ดิอย่าง R230 ไฮดรอลิกป่ะต้องแล้วแต่ตัวเครื่องแต่ถ้าเป็นตัวท็อปเขาก็จะเป็นไฮดรอลิกติ้งต่างไฮดรอลิกไฮดรอลิกเนี่ยเบิกศูนย์เท่าที่พี่อีททราบมาเท่าไหร่นะครับปากคำลูกค้าล้าน4 ตัวล้านนะ4 ตัวล้านเบิกศูนย์นะครับ
เอามาซ่อมได้ทีนี้ซ่อมเนี่ยหลักการซ่อมก็คือคล้ายๆกันไหมหรือว่ามันมีอะไรที่มันยุ่งยากกว่าไหมถ้าพูดถึงไฮดรอลิกตระกูลไฮดรอลิกเนี่ยถ้าเข้าใจมันก็ไม่ยาก แต่ว่าตอนนี้ปัญหาที่เจอคือตัวโชคผมว่าจบแล้วแต่ตอนนี้หลักๆจะไปเจออุปกรณ์ตัวอื่นแล้วไฮดรอลิกเองเขาก็มีวาล์วบล็อกเหมือนกันก็จะเหมือนระบบถุงลมเหมือนกันแล้วก็มีปั๊มไฮดรอลิกอีกใช่แล้วก็จะมีพวกโซลีนอยด์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นระบบเกี่ยวเนื่องแล้วที่บางคันพอโชคสมบูรณ์มันก็จะไปส่งผลกระทบให้ชิ้นอื่นเนี่ยที่มันกำลังจะขิดไม่ขิดแหละเนี่ยมันขึ้นสู่สวงสวรรค์ไปประมาณนั้นมันก็เลยทำให้บางคันวิ่งไปก็ยังมี ABC โชว์อยู่เหมือนกันก็ต้องมาไล่ต่อว่าตัวไหนที่มันเสียอีกส่วนราคาเนี่ยผมบอกว่าราคาคลิปนี้ในส่วนของไฮดรอลิกของไม่พูดเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพของแต่ละท่านแต่ใครที่ตามกันนานๆจะเห็นว่าตัวเซลล์ถ้าเราสีดำที่เราปั้นไปเนี่ยนั้นราคาพอมีให้เห็นอยู่ก็หลักไม่กี่หมื่นบาทใครที่ใช้พวกไฮดรอลิกไม่ต้องกังวลไปเกิดใช้เรื่องโชคสีหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งช็อกนะฮะขับมาครับสต็อปช็อปแยกลำสาลีเนี่ยให้พี่อีทเขาช่วยดูให้ว่าสามารถทำอย่างไรได้บ้างซึ่งบอกครับผมทำเนี่ยจบทุกคันใน F02 ไม่ต้องห่วงครับทำหลายคันมาก FC ทำหลายคันมาก S Class พวกช็อคไฟฟ้าพวกเบนซ์BMแล้วเมื่อกี้มีพาดพิงถึงยี่ห้อว่าแต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันมันจะมีโชค F02 ซีรีส์7ที่เป็นโชคจีนส่วนใครที่ปวดท้องเข้าห้องน้ำใจร้อนนะฮะก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับแล้วก็ไปเลยครับไปหาที่ Stop Shop ในการซ่อมโชคอัพนะฮะส่วนใครมีเวลาดูต่อมาดูโชคอัพจีนกันครับโชคจีนชิ้นไหนเอ่ยก็อันนี้คือคู่นี้คือโชคหลังของ F02 นะครับอันเนี้ยคือดูง่ายๆถ้าโชคแท้เนี่ยจะเป็นตัวสติกเกอร์ตัวนี้ CDC ก็คือซาร์กครับเนี่ยคือแท้นะครับตัวเนี้ยก็คือเป็นโชคของจีนนะครับก็ง่ายๆที่ให้ดูไอ้นี่คือโชคที่ผ่านการใช้งานมาแล้วอันนี้ก็ต้องบอกว่าแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ครับก็ส่วนน้อยนะครับเพราะดูสภาพเนี่ยใหม่มากอันนี้ใหม่จัดๆเลยอันนี้เห็นสภาพต้องรอเนี่ยแม่งต้องมีประมาณ8-9 ปีอันนี้ใหม่มากไม่น่าเกินปีครับผมเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าประสิทธิภาพที่เราน่าจะเห็นกันก็คือนะฮะนี่คือโชคจีนนะครับผมกดได้ง่ายๆเลยออกแรงไหมเนี่ยนิดนึง ส่วนนี้คือโชคของแท้นะครับนี่นะครับซีรีส์7รถมันหนักรถมัน2-3 ตันเนี่ยมันต้องกดแรงเบอร์นี้แหละอันนี้ของจีนเนี่ยเฮ้ยทำไมมันนิ่มขนาดนั้นพี่นิ่มมากมันเอาอยู่อย่างที่บอกครับว่ามันก็เลยทำให้ลูกค้าหลายๆท่านที่เปลี่ยนโชคประเภทนี้มาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอาการรถมันไม่ได้คืออาการรถมันจะค่อนข้างนิ่มก็ด้วยเหตุผลเนี่ยคือตัวโชคเองมันค่อนข้างนิ่มมันไม่สามารถที่จะพยุงรถให้อยู่นิ่งสภาพเสถียรได้ใส่แล้วย้วยเนี่ยใช่ใส่เหมือนไม่ใส่ใช่ครับสภาพที่ผมว่าใส่สแตนดาร์ดไอ้เก่าๆนั่นแม่งเหมือนกันยังดีกว่าอันนี้อีกมั้ยเนี่ยยังขึ้นไม่หมดเลยเห็นไหมเนี่ยยังค่อยๆขึ้นการคืนตัวนะครับหมายความว่ามันยังดีกว่าแล้วยิ่งถ้าพอเดี๋ยวเราโอเวอร์ฮอลมาใหม่แล้วอย่างเงี้ยมันจะยิ่งหนืดกว่านี้อีกคือแทบจะกดไม่ลงเลยคุณนะอันนี้ของผมไม่ที่โอเวอร์ฮอลแล้วอันนี้ข้างหลังอันนี้ของผมโอเวอร์ฮอลแล้วผมลองกดใช่ไหมถ่ายตอนกดเพราะงั้นถ่ายหน้าเห็นหน้าคนกดแต่ถ้าโชคจริงมันจะค่อนข้างแบบกดยากมากใช่ครับถ้าเป็นโชคไฟฟ้าจริงๆเดี๋ยวผมขอหาเจ็บมือเริ่มเจ็บมือเนี่ยคือรีซอมมาใหม่ๆสภาพดีๆเนี่ยมันต้องประมาณนี้ครับเพราะว่ารถเราคันใหญ่มากน้ำหนักเยอะมากใช่มันจะต้องจับถุงลมให้อยู่ด้วยไม่งั้นมันจะดิ้นใช่ครับฉะนั้นรถที่ใครที่มีอาการย้วยๆเนี่ยนะฮะเหมือนผมวันนี้เนี่ยเปลี่ยนแล้วน้ำมันรีสตอร์เนี่ยมันจะเห็นชัดเจนแบบนั้นเลยครับจริงๆไม่อยากจะพูดอะไรแบบนี้แต่ว่าต้องพูดนะครับใครที่เป็น FC เราจะเข้าใจผมดีว่าผมเป็นคนไม่ค่อยจำจริงคนอื่นแต่อย่างที่เห็นนะฮะรีโซโชคเนี่ย30,000 กว่าบางคนจะรู้เฮ้ยซื้อโชคจีนใส่ก็ได้มันก็พอๆกันอย่างที่เห็นครับมันไม่พอกันนะพูดแค่นี้ละกันแต่เป็นว่าอย่าเสียเงิน2 รอบเลยเพราะที่เห็นอยู่เนี่ยคือลูกค้ามาถอดออกไม่ใช่เราไปซื้อมาทำคอนเทนต์นะลูกค้ามาถอดทิ้งเพราะว่าเขาบอกใส่ไว้แล้วมันแทบไม่ต่างกับของเดิมที่มันเสียก็เลยมาให้พี่รีสตอร์เอาของเดิมรีสตอร์กลับโชคดีที่ของเดิมไม่ได้ทิ้งใช่ครับดังนั้นนะครับใครที่ถอดโชคเก่าออกเก็บไว้ห้ามทิ้งเด็ดขาดแล้วก็นอกจากการซ่อมโชคอัพการทำโชคล่างแล้วนะครับการจับกันได้นี่ครับชุดเบรกอาพีน่าผมทำที่ Stop Shop
AMG Brembo คือมีหมดนะฮะหลายๆคนเข้าใจผิดนึกว่าเฮ้ยทำแต่สต็อปช็อตทำแต่ช่วงล่างกับเบรกจริงๆแล้วทำครบวงจรเนาะ ครับผม เทคระยะถ่ายน้ำมันเครื่องได้แก้ปัญหาเรียกว่าซ่อมเครื่องยนต์ได้เอางี้ดีกว่า กียร์ เบนซ์ BM อย่างเงี้ย Benz ได้ BM ญี่ปุ่นก็ได้ ญี่ปุ่นก็ได้ครับผม มีคุณบิ๊กอีกคนนึงแต่ว่าวันนี้เขาอยู่ข้างหลังก็แต่เขาบอกเขาไม่ได้มานะฮะ เอามาแล้วครับ ในส่วนเนี้ยเราก็จะมี เดี๋ยวมีไมค์ มีมาก็เราก็จะมีในส่วนของงานแก้ไขรั่วซึมต่างๆ หรือแม้กระทั่งการล้างชุดอินเตอร์พอดี ล้างได้ด้วย ล้างได้ด้วยในส่วนของ DPF เราก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนเพิ่มเติมเช่น แม้กระทั่งในส่วนของไดชาร์จไดสตาร์ทก็คือแทบจะครบวงจรในส่วนของอู่ซ่อมรถยนต์ โอ้ฮอนเกียร์ ใช่ได้สบาย นี่ยกตัวอย่างเช่น Audi เขาทำนะครับ อันนี้เป็น Audi TT ครับเข้ามาเก็บงานช่วงล่าง แล้วก็เก็บงานรั่วซึม เช่นในพวกของท่อน้ำต่างๆ ในระบบระบายความร้อนนะตอนนี้อยู่ในช่วงขั้นตอนการเก็บงานรอบสุดท้ายแล้วก็จะส่วนในเรื่องการเก็บเบรกตอนนี้น้องเขาเจียจานเบรกอยู่ทางด้านนี้ครับ จริงๆ ข้อดีของที่เนี่ยอย่างหนึงที่ผมชอบมากๆเลยคือว่ามีที่เจจันเองไม่ต้องส่งไปอู่นอกเจแล้วก็รอแบบต่อคิวที่นี่คือทำจบครบวงจรเจค่าทำอะไรครับ คันนี้ในส่วนของ A-Class เข้ามาเก็บรายการช่วงล่างทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของชุดแท่นเครื่องแท่นเกียร์ทั้งหมด ตัวเนี้ยเพิ่งซื้อมาเหมือนกันคันหนึ่ง เดี๋ยวรอดูคอนเทนต์นะครับแล้วคันนี้ SLK ทำได้บ้าง คันนี้ SLK SLK มาเปลี่ยน R172 ใช่ R172 คันนี้มามีอาการดับกลางอากาศไดชาร์จไม่ทำงาน ก็คือไม่ชาร์จแบตเข้ารถนั่นแหละ วิ่งอยู่แบตหมดเลย วิ่งอยู่แบตหมดเลย ก็มาถึงนี่ก็ถอดไดชาร์จเดี๋ยวโอเวอร์ฮอลไดชาร์จกัน เราใช้ไดชาร์จลูกเดิมเสื้อเดิม เราจะได้คุณภาพที่ดี เราแก้ไขเป็นจุดๆไป พอเปลี่ยนไดชาร์จเสร็จเช็คช่วงล่างต่อเจออีกบูทปีกนกฉีกแต่ตัวส่วนลูกหมากเนี่ยยังแน่นและแข็งแรงดีอยู่ แต่เราก็เลยเปลี่ยนเฉพาะบูท อ๋อตรงนี้ฉีกแต่ตรงนี้แข็งแรงอยู่ ใช่ยังแข็งแรงอยู่ก็คือว่าของเขาไม่ได้เสื่อมมากนะครับผม บุ๊เปลี่ยนได้ ได้ครับ ยังไม่หมดครับรถตู้รถญี่ปุ่นก็ทำเหมือนกันเนาะพี่ทำอะไรบ้างครับคันนี้ อันนี้ทำเก็บชุดปีกนกบูทปีกนกแล้วก็ช่วงล่างด้านหน้าก็คือชกด้านหน้ามีการเสื่อมเสียหายตามอายุนะครับเราก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด นี่ใช้ขยะบ้าหมดเลยปะ ใช่รถบ้านธรรมดารถญี่ปุ่นรถยุโรปไม่ว่ารถอะไรกันผมทำหมด มีล้อทำหมด ทำหมด ได้ดูคลิปผมปั้นรถเข็นเด็กหรือยัง มา มา นี่Gซีรีส์ก็ทำด้วยเหรอ ใช่ครับ C Series ช่วงนี้ก็ถึงระยะในการหมด DSi แล้วลูกค้าหลายท่านก็เริ่มเอาเข้ามามากขึ้นครับ แล้วก็เห็นว่าพวกขับ4จะมีปัญหาเรื่องเพลาใช่ไหมพวก X และ BX ต่าง ไม่ว่าจะเป็น X3 X1 หรือในซีรีส์ขับ4ที่เป็นเพลาขับด้านหน้า จะมีอาการหลวมของช่วงเพลาหัวในเกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็จะหลวมในส่วนของเพลาหัวใน ๆตาม ทำให้ ระยะ อาการ หรือว่าการใช้งาน ถ้าจะพูดถึงว่าตามระยะ เพราะว่าเป็นกันส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไป แต่ส่วนใหญ่จะเป็นหลัง DSi หมด คราวนี้เราก็ต้องถอดออกมาเพื่อดูว่าเขาหลวมไปแค่ไหนแล้ว เราสามารถปรับตั้งได้ไหมแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องคาลิเบรตอีกรอบหนึ่งด้วยครับในส่วนของน้ำมันทรานสเฟอร์เนี่ยก็จะไม่ได้ถูกเปลี่ยนในช่วง DSi เช่นกัน ใช่ เราถูกใช้งานมามากกว่า 5 ปี หรือเกือบ 100,000 กิโลเมตรก็ควรจะเปลี่ยนน้ำมันทรานสเฟอร์ที่เราไม่ได้เข้าไปในเซอร์วิสใน BM ทรานสเฟอร์จะมีทั้งแบบทรานสเฟอร์ด้านหน้าทรานสเฟอร์ตรงกลางน้ำมันเฟืองหน้าน้ำมันเฟืองท้ายในส่วนตรงพวกตรงเนี้ยลูกค้าส่วนใหญ่จะลืมกันเราก็จะคิดแต่แค่น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำยาหม้อน้ำ ใช่น้ำมันทรานสเฟอร์นี่สำคัญมาก ใช่ถ้าน้ำมันทรานสเฟอร์เนี่ยเสื่อมไปมันก็ทำให้เฟืองของทรานสเฟอร์หรือระบบขับเคลื่อนต่างๆสึกหรอส่งผลมาให้แรงการกระทำจากเกียร์ไปเพลาทำงานไม่สมบูรณ์เต็มที่ขับไม่สมูทอะครับ รถผมเองเนี่ยตอนเป็น ซีรีส์ X4 เนี่ยก็โดนขับแล้วแบบตอนขับช้าๆเนี่ยมันจะกระตุกเวลาเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันจะแบบอึกแต่ขับเร็วๆไม่เป็นตอนนั้นเนี่ยผมเปลี่ยนน้ำมันทรานสเฟอร์ไปหายเฉยนะฮะรอดไป ใช่ครับ ฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งตัวที่ว่าจะต้องจัดการแก้ไขนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะมาที่ Stop Shop ก็เรียกว่าวัน Stop Service เนอะได้ทุกอย่างนะเพื่อนๆใครที่อยู่ละแวกศรีนครินทร์หรือว่าใครที่ขยันขับรถมาเนี่ย ก็พิจารณาอีกเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆนะครับผมสัญญาไว้แต่ตอนต้นปีแล้วว่าพยายามจะกระจายอู่เยอะๆให้อยู่ทั่วทุกมุมเพื่อนๆจะได้เดินทางสะดวกก็นี่เป็นอีกหนึ่งที่บอกเลยครับว่าพี่อาร์ตการันตีความเรียบร้อยนะฮะมีปัญหาอะไรนะฮะโทรด่าตรงนี้ครับไม่เกี่ยวกับผมนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับหลังจากที่เสร็จแล้วก็ไปขับทดสอบเนี่ยผมขับทดสอบทั้งหมด2รอบนะฮะแต่ว่าเราเล่ารวมตอนท้ายก็แล้วกันว่ารอบแรกที่เราซ่อมเฉพาะคู่หน้ามาเนี่ยซ่อมเสร็จแล้วใส่แล้วเนี่ยจากอู่พี่อีทขับกลับบ้านระยะทางประมาณกิโลกว่าเนี่ยรู้เรื่องนะฮะการลูดระนาดการลูดฝาท่อน้ำในกรุงเทพมหานครนั้นมันให้ความที่แบบบึก
ทำได้ดีมากๆการโดดสะพานการทิ้งโค้งนั้นมันเฟิร์มขึ้นมันพันลิงได้เป็นซีรีส์7เหมือนเคยที่เราเคยมีเมื่อปีที่แล้วหลังจากนั้นไม่ต้องคิดมากเอากลับไปให้พี่อีททำช็อคอัพหลังทันทีในวันรุ่งขึ้นนะฮะพอทำครบทั้ง4ตัวเนี่ยขึ้นทางด่วนกดลากยาวๆขับไปเนี่ยต้องบอกว่าให้ความมั่นใจให้ความกระชับให้ความเป็นซีรีส์7ให้ความเป็นรถหรูที่แรงได้อย่างสมบูรณ์แบบครับก็ต้องบอกว่าไอ้30,000 กว่าบาทที่จ่ายไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆฮะเพื่อนๆที่รู้สึกว่าเฮ้ยรถเราขับไปขับมาแล้วมันไม่เหมือนเดิมว่าหรือว่าเราชินกับมันแล้วเราเริ่มไม่รักมันแล้วบางครั้งเนี่ยช็อคอัพคุณอาจจะย้วยแต่ไม่รั่วโดยที่เราไม่รู้ตัวการตั้งค่าเซตติ้งต่างๆนั้นมันเปลี่ยนไปลองไปตรวจสอบอาจจะไม่ต้องซ่อมเข้าไปเนี่ยให้ช่างอู่ใกล้บ้านท่านหรือศูนย์เป็นหรือใครๆก็ได้นะมาลองเช็คช็อคอัพดูว่าเวลากดเวลาอะไรแล้วเนี่ยมันให้ฟีลลิ่งเท่ากันทั้ง4ต้นหรือเปล่าและมันย้วยกว่าสแตนดาร์ดหรือเปล่าถ้าเกิดไม่มั่นใจนะครับไปร้านช็อคอัพโดยตรงหรือไปอู่เฉพาะทางที่เป็นเบนซ์หรือบีเอ็มโดยเฉพาะเขาจะคุ้นชินกับเซตติ้งของรถรุ่นนั้นมากกว่าหรือว่าถ้าตามรอยผมมาก็ไปหาพี่อีสต็อปช็อปครับ4 แยกลำสาลีเบิกขึ้นมาให้ตามนี้ Top Shop ยินดีให้บริการครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะพอเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆที่ใช้ช็อคอัพที่เป็นพวกไฟฟ้าเป็นถุงลมเป็นไฮดรอลิกช็อคอัพแพงๆหรือช็อคอัพที่หาซื้อยากนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลใจไปครับเอาไปซ่อมได้คุณจะได้สมรรถนะที่ผมบอกครับ 80% เทียบจากรถป้ายแดงเบิกศูนย์นะฮะเราจะไม่ได้เทียบกับ after market หรือว่าของจีนที่ ซึ่งเห็นฉากขับรถตอนต้นเนี่ยเป็น Z3 ครับ Z3 ช็อคอัพคู่หลังนั้นเนี่ยไม่รั่วแต่ย้วยนะฮะเบิร์ไม่มีด้วยนะศูนย์ก็หมด after market ไม่มีก็เลยทิ้งไว้ให้พี่อีทเขาจัดการทำช็อคอัพขั้นหลังไปด้วยส่วนเจ้า Z3 จะปั้นอะไรยังไงบ้างความคลาสสิกความเจ๋งและผลงานสุดท้ายฝีมือที่ผมปั้นนั้นจะเป็นอย่างไรนะฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมในการปั้นรถแล้วก็ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับรถมือสองและ IT มือถือแกดเจ็ตต่างๆวันนี้พี่อาร์ตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบาย